โอเค ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การติววิชาแคลคูลัส2ของปลายภาคโอเค วันนี้เราเนื้อหาค่อนข้างที่จะง่ายกว่าครึ่งหลังโอเค เนื้อหาที่เราเรียนกันวันนี้จะมีเวกเตอร์เป็นเรื่องแรก แล้วก็ถ้าเวลาทันเราจะติวกับเรื่องปาร์เชียลก็คืออนุพันธ์ย่อยด้วยโอ้ไม่มันดังอะโอเคเนาะทุกคนได้ยินกันชัดเจนนะครับไฟล์อยู่ใน Microsoft Teams ของ Calculus 2ถ้าไม่ใช่ไมค์ทุกคนได้ยินชัดเจนไหมครับนะถ้าผมใช่ไมค์ได้ยินนะโอเคเริ่มเลยนะครับข้อแรกของเราเป็นเรื่องเวกเตอร์นะเริ่มเรียนเวกเตอร์กันก่อนตัวข้อแรกของเราบอกว่ากำหนดให้มีจุดที่3 2และ-5คิว-2 -4 5เขาให้เป็นจุดมาเขาต้องการหาระยะระหว่างจุด G กับจุด Q คนนี้ไม่มีอะไรยากก็คือเขาให้จุดมาเขาต้องการว่าจุดมาหารเท่าไหร่คำนวณก่อนในแกน x ของเราถ้าหาค่าของแกน x ยังไงครับก็เอาลงกันเนาะก็จะเป็น3ลบมันคือ x 1ลบ x 2 3ลบกับลบ2ถูกไหมอันนี้มันคือ x 1อันนี้คือ y 1อันนี้คือ z 1อันนี้ก็เป็น x 2 y 2 z 2เห็นเนาะก็จะเป็น5แกน y ก็จะเป็น2ลบกับลบ4ก็ห่างกัน6ก็ห่างกันลบ5ลบกับ5ก็คือลบ10ตอนแรกระยะห่างของแต่ละแกนถูกไหมแต่เขาต้องการแค่เขาไม่ได้ต้องการของแต่ละแกนถูกไหมครับเขาต้องการระยะห่างแบบเห็นภาพชัดๆเลยโดยรวมเลยก็คือการหาค่าของ PQ มันคือเอาผลต่างที่เราคิดได้นะอันนี้มันคือ x 1 x 2 y 1ลบ y 2แล้วก็ z 1ลบ z 2ถูกไหมผลต่างของ2 จุดในแต่ละแกนมันคือเดลต้าสูตรของเรามันคือเดลต้า x กำลัง2บวกเดลต้า y กำลัง2บวกเดลต้า z กำลัง2นะครับแล้วก็ใส่ค่าเรียกเลยเดลต้า x คือแกน x เดลต้า y ก็แกนของเราเดลต้า z ก็แกน z ของเราอันนี้ไม่งงเนาะโอเคค่าไปก็เป็น5กำลัง2บวก6กำลัง2บวกลบ10กำลัง2 5กำลัง2เป็น25บวก6กำลัง2เป็น36บวกลบ10กำลัง2เป็น100ใส่รูทมาปุ๊บก็จะได้คำตอบเป็นรูท161หน่วยนี่คือระยะห่างระหว่าง2 จุดนี้มีใครไม่ทันไหมอันนี้ยังง่ายอยู่ทันนะโอเควันนี้เติมให้นิดนึงครับเป็นเวกเตอร์ของ PQ ขนาดของ PQ ขนาดของเวกเตอร์ PQ เวกเตอร์ PQ ของเราคืออะไรเวกเตอร์ PQ ของเราเวกเตอร์ไหมนะ
เตอร์ p ของเราคืออะไรเวกเตอร์นะเวกเตอร์ของเรามันหมายถึงอะไรเวกเตอร์มันต้องมี i j k ถูกไหมเวกเตอร์เอาแค่คำว่าเวกเตอร์ก่อนเราต้องหาเวกเตอร์ของ Q ให้ได้ก่อนถูกไหมครับเราจะหาขนาดของเวกเตอร์ขนาดของเวกเตอร์ได้ถูกไหม Q หายังไงใช่คือนี้ถูกไหมว่าพี่ Q ของเราจะเป็นยังไงคือมันใช่ตรงนี้เลยจริงหรือเปล่าเราดูนะ PQ เพราะว่า P คือจุดเริ่มถูกไหม Q คือจุดปลายถูกไหมอ่ะจากจาก3ไปเป็น-2ที่ทางซ้ายทางขวาถ้าเขียนเส้นจำนวนมาก่อน3-2มันไปทางซ้ายถูกไหมอันนี้คือจุด P อันนี้คือ Q เนาะถ้าในเกรด A มันไปทางซ้ายไปทางซ้ายค่าคนออกมาเป็นลบหรือเป็นบวกเป็นลบไอ้เมื่อกี้แค่หาระยะห่างระหว่างจุด2จุดแต่อันเนี้ยเราต้องการหาเวกเตอร์ซึ่งมันมีทิศทางด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยเราต้องแก้นิดนึงขนาดเห็นไหมมาให้ทิศทางฉะนั้นมันติดไม่ได้นี่ไม่งงเนาะงงไหมครับโอเคเพราะว่ามันคืออะไรมันคือปลายลบต้นถูกไหมปลายลบต้นปลายของเราคือ P หรือ Q เป็น Q แปลว่าในแกน x ก็เป็น x 2 1ถูกไหมก็ y 2ลบ y 1 z 2ลบ z 1 x ลบ x 1ก็จะเป็น-2-3ไม่ต้องรีบค่อยๆไปค่อยๆไป-4-2 5ลบกับ-5ถูกไหมถ้าเป็น-5 -6แล้วก็10นี่คือเวกเตอร์ p ของเราแล้วขนาดหายังไงทำเหมือนเดิมเลยสูตรเดิมขนาดของ PQ เท่ากับรู้-5 บวกกับ-62บวกกับ10 ใช่ไหมเนาะ1612นี้ไม่งงเนาะงงไหมครับงั้นต่อเลยนะดูโจทย์ข้อนี้กำหนดให้มีอันนี้เป็นเวกเตอร์นะดูดีๆนะมันไม่ใช่วงเล็บที่รู้จักนะมันเป็นอะไรคล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะไม่โค้งนะเป็นสามเหลี่ยมแบบคล้ายๆแบบลูกศรอ่ะสองฝั่งไม่เหมือนกันนะมันเป็นวงเล็บเนี่ยมันจะแปลว่าเป็นจุดแต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันคือเวกเตอร์ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปที่เข้าใจก็คือ 4i บวก 5j บวก 6k ที่ความหมายของวงเล็บแบบนี้วงเล็บไปสามเหลี่ยมใช่ไหมไม่เหมือนกับวงเล็บที่เราใช้กันประจำไอ้โค้งๆอ่ะโอเคเนาะต่อไป v ของเราก็จะเป็น-2i -4j -10k ใช่ไหมเขาถามว่าอะไรเขาถามจงหาคำตอบของ u บวก v
เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v อ่ะไม่ยากเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v เวลาบวกกันเราดูก่อนเหมือนบวกธรรมดาเลย แต่ว่าเราจะดู เราจะเอา i เลขอยู่หน้า i มาบวกกับหน้า i เหมือนกันเราจะไม่เอา i ไปบวกกับ j i บวกกับ i เท่านั้นเหมือนตัวแปรเลยคล้ายๆกันแล้วจะเป็นยังไง 4i บวกลบ 2i เนี่ยบวกกับ 5j ลบ 4j บวกกับสมมติหน่อย 6k ลบ 10k ยังไม่ยากเนาะก็แรกก็จะได้เป็น 2i ลบ j ลบ 4k ไอ้อย่างนี้บวกสิ 6j ลบ 4k ไม่มีใครตามใครบวกเลขตรงๆเนาะเขาถามมีคำถามหนึ่งเนาะเขาให้หา u เวกเตอร์ u ส่วน2ลบกับ3เวกเตอร์ v หาก่อนหาทีละตัวก่อน u เวกเตอร์ u ส่วน2ก็จะเป็นอะไร1ส่วน2คูณกับ 4i บวก 5j บวก 6k ถ้ามีตัวเลขคูณด้านหน้าเนี่ยก็สามารถคูณกระจายเข้าไปได้ก็คูณทุกตัวนะว่าเราจะได้อะไร ci หาร2ก็จะเป็น 2i ถูกไหมบวก j ส่วน2บวกกับอันนี้ก็เป็นอันนี้คือเวกเตอร์ u ส่วน2ของเราต่อไปตัวนี้คือ 3v ถูกไหม3เวกเตอร์ v เหมือนเดิมเลย3คูณกับลบ2 i ลบ 4j ลบ 10k เท่ากับลบ 6i ลบ 12k ลบ 30k ตรงนี้มีใครไม่ทันไหมแค่บวกลบคูณหารอยู่อันนี้ทันเนาะโอเคเขาต้องให้เอามาลบกันถูกไหมเวกเตอร์ u ส่วน2ลบกับเวกเตอร์3คูณเวกเตอร์ v เนาะก็จับมาลบกัน 2i บวก 5j ส่วน2บวก 3k ลบกับลบ 6i ลบ 12j ลบ 30k ถ้าคิดเลขผิดบอกได้นะ ก็จะได้เป็นกระจายลบเข้าไปเนาะด้านหน้าก็เปิดวงเล็บให้เรียบร้อย 2i บวก 5j ส่วน2บวก 3k ลบ 6i ลบจะลบก็เป็นบวก 6j 6i อันนี้ก็เหมือนกันบวก 12j บวก 30k ทำเหมือนเดิมเลย ตัวที่มี i ก็เอามาบวกกัน ตัวที่มี j ก็มาบวกกัน ตัวที่เป็น k ก็บวกกัน 2i บวก 6i ก็จะเป็น 8i 5j ส่วน2บวกกับ 12j 5ส่วน2บวก 12j
บวกกับ 3k บวก 30k ก็จะเป็น 33k เอ๊ะอ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วทันไหมตรงนี้ทันไหมอ่ะบวกเลขในวงเล็บให้เรียบร้อยตัวนี้จะได้เป็นอะไร5/2บวก12คูณ2ส่วน1คูณ2เนาะก็จะเป็น5บวกกับ24/2เป็น29/2ก็เขียนให้เรียบร้อย 8i บวก 29j ส่วน2บวก 33k จะเขียนอยู่ในรูปทศนิยมก็ได้นะ แต่ทางนี้ชอบเขียนเศษส่วนก็เลยติดเป็นเศษส่วนของเลยโอเคนะทันนะตรงนี้เดี๋ยวไปข้อต่อไปนะเขียนเล็กมาก ขอโทษด้วย อ่ะ ขยายให้ละ โอเค โอเค ข้อนี้เขาให้มาเหมือนเดิมเลย2เวกเตอร์ เขาต้องการหาเวกเตอร์1หน่วย ของ2คูณเวกเตอร์ u บวก3คูณเวกเตอร์ v อ่ะ เรามาหาก่อนหาทีละตัว หา2เวกเตอร์ u ทำเหมือนเดิมเลย ก็2คูณเข้าไปเนาะจะขอเขียนในรูปนี้เลยนะ จะได้สั้นๆ ไม่ต้องเขียนกันเยอะ2คูณเข้าไปก็จะเป็น8 10 12ถูกไหมคูณ2เข้าไปทุกตัวเลยนะ ต่อไปเขาต้องการอะไรอีก 3v ถูกไหม3เวกเตอร์ v เท่ากับ3คูณ-2ก็เป็น-6 3คูณ-4เป็น-12 3คูณ-10เป็น-30เขาเอามาทำอะไรกัน เขามาบวกกันถูกปะเราก็จะมาบวกกันให้เรียบร้อย 2u บวก 3v 3เวกเตอร์ v เท่ากับ8บวก-6 10บวก-12 12บวก-30 8บวก-6ก็จะเป็น2อันนี้ก็จะเป็น-2แล้วก็-18ถูกไหมทีเนี้ยเราได้มาแล้วเวกเตอร์ของเราเขาต้องการหาขนาดของ1หน่วยถูกไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอาขนาดของมันอะมาหารตัวมันเองถ้าอันเนี้ยมันมีทั้งทิศทางแล้วก็ขนาดถูกปะเราต้องการแค่ทิศทางโดยมีขนาดแค่1หน่วยก็คือเวกเตอร์1หน่วยถูกไหมเราก็ต้องเอาตัวมันเนี่ยที่มีทั้งขนาดและทิศทางเนี่ยมาหาขนาดของตัวมันเองออกไปเก็ตไหมเหมือนให้มันเหลือแค่ว่าบอกทิศอย่างเดียวในขนาด1หน่วยนะฉะนั้นเวกเตอร์1หน่วยของเราสัญลักษณ์แบบนี้1หน่วยเท่ากับเวกเตอร์ 2u บวก 3v หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ 2u บวก 3v ก็บนเรารู้แล้วเนาะมาหาขนาดกัน ขนาดหายังไงสรุป 2u บวก 3v เท่ากับรูทอะไรกำลังสองอะไรกำลังสอง2กำลัง2
2จากตัวนี้เนาะตัวต่อไปล่ะก็จะเป็นบวก-2กำลัง2บวกกับ-18กำลัง2งงไหมตรงนี้ว่ามาจากไหนเราหาขนาดของเวกเตอร์ 2u บวก 3v ถูกไหมเรามีเวกเตอร์ 2u บวก 3v แล้วว่าเป็นว่าเป็น2-2แล้วก็-18ถูกไหมเราแค่เอามันมาหาขนาด x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2ทั้งหมดใส่รูทกดเครื่องคิดเลขให้หน่อยได้เท่าไหร่ครับรูทเท่าไหร่นะ2รูท83ใครอยากได้กระดาษตรงนี้มีแจกนะครับมาเอากระดาษกันก่อนได้ดินสอไม่พอใช้เยอะขนาดนั้นเชียร์กูช้างไมเกรนเห็นแล้วหลังมาแต่ไมเกรนแดกโอเคมาต่อ เราได้ขนาดแล้วถูกไหมเรามีเวกเตอร์แล้วเนาะเรามีขนาดของเวกเตอร์แล้วเนาะมาแทนในสูตรของเราสูตรนี้เพราะว่าเวกเตอร์1 หน่วยของเราจะเป็นอะไรขอเขียนในรูป ijk เนาะเดี๋ยวเขียนในรูป ijk ออกมาก่อน 2i ลบ 2j ลบ 18k ไหมเวกเตอร์1 หน่วยของเราก็จะเป็น 2i ลบ 2j ลบ 18k หารด้วย2รูท83ทันไหมทันน้องตรงนี้ก็กระจายให้เรียบร้อย 2i ส่วนด้วย2รูท83ลบกับ 2j หาร2รูท83ลบกับ 18k หารด้วย2รูท83ตัดเลขได้ไหมตัวแรกตัดกันเหลืออะไรตัดอะไร2กับ2เหลือ1ส่วนรูท83 i จะเอา i คูณด้านบนก็ได้ หรือจะติดไว้ข้างล่างแบบนี้ก็ได้ ได้ทั้ง2แบบโอเคไหมเขียนนี้เพื่อให้เห็นว่ามันได้ทั้ง2แบบถูกทั้ง2แบบโอเคนะลบกับอันนี้ก็ตัดกันเนาะเหลือ1ส่วนรูท83j ลบกับอันนี้ตัดกันเหลือ18หาร2เหลือ9 9 2 18 9นะ9หารรูท83โอเคนี่คือเวกเตอร์1 หน่วยของเราสังเกตตรงนี้เวกเตอร์1 หน่วยใช้เป็นหมวกนะเห็นไหม ijk ก็เป็นหมวกหมดเลยเป็นหมวกสามเหลี่ยมอันนี้มันหมายความว่าเป็น1 หน่วยโอเคนะโอเคตรงนี้มีใครไม่ทันไหมไม่มีซะด้วยโอเคงั้นเราไปข้อต่อไปกันเลยจดไม่ทันไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวตอนนี้ลงเดี๋ยวติวเสร็จเดี๋ยวส่งลง Microsoft Teams ให้โอเคมาข้อ5กันอย่างรวดเร็วมาเขาให้หาเวกเตอร์-5u cos กับ 3v ตรงนี้ระวังทับที่ไม่ได้มันไม่เท่ากันนะระหว่าง-5u cos 3v จะเท่ากับ 3v cos กับ-5u ห้ามทำแบบนี้สับที่กันไม่ได้โอเคนะโอเคเรามาหาก่อน-5u เอาสีอะไรดีสีเขียวเลยแล้วกันสีเหลืองเหรอสีแสด
มันเห็นไหมเนี่ยสีเหลืองอะอย่าเลยสีแซดเหรอ นี่ไหมสีแซดใช่ไหมสีนี้ปะฮะสีอะไรนะสีเอ้ยออกสื่อไม่ได้เอาสีนี้นะโอเค-5 U เดี๋ยวถ้าสีอันนั้นออกสื่อเดี๋ยวไอ้นี่โดนจับหรือเปล่านะไม่รู้เก็บไว้ก่อนก็เป็น-5คูณกับ-2 I บวกกับเห็นไหมว่ามันข้ามมาเคเลยอะไรหายไปเจเมื่อควรจะเป็นยังไงบวกอะไรบวก0J บวก 1ไม่ได้นะถ้าบวก 1แปลว่ามันต้องมี J อยู่ตัวหนึ่งดิแต่นี่มันไม่มี J ถูกปะเพราะว่ามันต้องคูณ0บวกกับ 3K -5คูณ-2เป็น10อย่าลืม I -5คูณ0ได้อะไร0 0J -5คูณ 3K ได้เป็น-15K โอเคได้-5อยู่แล้วต่อไปหาอะไร3V เปลี่ยนสีมันแตกต่างสีม่วงไปเลยแล้วกัน3V เท่ากับก็3คูณกับ-2I บวก 4J K เฉยๆเนี่ยมันไม่มีเลขด้านหน้าแปลว่ามันคืออะไร1K เออใช่ฟิลัสเก่งมากครับฟิลัส3คูณ-2เป็น-6I 3คูณ 4J เป็นบวก 12J 3คูณ 1K เป็นบวก 3K ทีนี้เอาได้ละเขาให้เอามา cross กันการ cross คือยังไงสูตรของเราถ้ามีเวกเตอร์ A cross กับเวกเตอร์ B มันคือการเอามาใส่ใช่เราต้องมาหาเน็ตแบบนี้ AA นี่ก็คือสมาชิกของใน A นะเขียนไปด้วยดีกว่า A1 I บวก A2 J บวก A3 คีถ้าลายมือทางนี้เริ่มอ่านไม่ออกกรุณาบอกด้วย โอเคนะ อ่านตัวไหนไม่ออกบอกด้วย โอเคฉันใช่ อันนี้คือสูตรสีดำคือสูตรสีดำคือสูตรโอเคไหมในชีทนี้อันไหนที่เขียนใช้สีดำเขียนก็คือจะเป็นสูตรซะส่วนใหญ่โอเคไหมเราจะไม่ใช้สีดำในการแสดงวิธีทำโอเคไหมเดี๋ยวนะฉะนั้น-5เวกเตอร์ u cos กับ3เวกเตอร์ v ก็จะได้เป็นตั้งมาเลยอันใหญ่ๆ i j k ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรตัวแรกเป็น10เฉยๆนะไม่ต้องเอา i มาเอาแค่สัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาโอเคปะตัวต่อไปเป็น0ต่อไปเป็น-15โอเคต่อไปของ 3v ตัวแรกเป็น-6ต่อไปเป็นบวก12แล้วก็เป็น3ถึงเวลาหาออกมาแล้วทำยังไงดีเราจะมาต่อ2 แถวดีไหมไม่ต้องทำยังไงดีอ๋อตรงไหนตัว i เป็นเลข2สีม่วงใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมอืมมันก็เหมือนเลขหนึ่งอีกปะเนี่ยอ่ะไม่เหมือนละไม่เหมือนละไม่เหมือนแล้วนะโอเคนะโอเคเราจะทำยังไงกับมันดีบิดไอบิดหรือปิดนะปิดปลาใช่ไหมโอเคปิดไอหาอะไรหาไออ่ะปิดไออย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บเหลืออะไร12แค่นี้เลยปะแค่นี้เลยปะฮะบนคูณล่างใช่หรือเปล่าวันนี้จะขอนำเสนอวิธีแปลกใหม่ที่ใช้ได้ยั่งยืนและคงทน วันนี้จะมาขอนำเสนอวิธีใช้ได้อย่างกึ่งถาวรเกือบตลอดชีพเพราะอาจจะสิ้นชีพก่อนโอเควิธีของเราก็คือเราจะเราดูตำแหน่งเป็นกันใช่ไหมอย่างเงี้ยคือตัวที่1 1ถูกปะอันนี้ก็คือ1 2อันนี้คือ1 3ตัวนี้คือ2 1 2 22 3ถูกปะอุ๊ยวิธีที่จะนำเสนอก็คือเวลาเราเลือกให้เราเลือกแถวที่มันมีศูนย์อยู่ แถวนะแถวคือแนวนอนโอเคปะแถวไหนมีศูนย์เยอะที่สุดแถวสองถูกปะเราจะทำแถวที่สองกันมันจะสั้นลงยิ่งมีศูนย์เท่าไหร่พจน์ที่เราจะต้องนั่งคิดเลขเนี่ยจะน้อยลงเห็นไหมวิธีการทำเราจะเอา cofactor minor เข้ามาเกี่ยวมันคือเหมือนวิธีที่เรารู้จักกันเลยแค่นี้ชื่ออย่างเป็นทางการของพวกมันเราแค่ทำมันโดยที่เราไม่รู้ชื่อมาตลอดโอเคปะทุกพจน์เราจะคูณ-1ก่อน-1วงเล็บเราใช้แถวนี้เนาะถูกไหมคำถามคือทำตัวแรกก่อนเนาะทำเหมือนเดิมเลยปิดแถวปิดหลักปึ๊บคำถามคือที่10เนี่ยตำแหน่งอะไรที่10ตำแหน่งคืออะไร2 1ถูกปะ-1ของเราจะกำลัง2 บวก 1แล้วเราก็ทำแบบเดิมเลยคือตัดแถวตัดหลักอย่าลืมเอาตัวมันมาคูณด้วยตัดที่10ใช่ไหมเอา10มาคูณด้วยแล้วก็ทำแบบเดิมเลยตัดแถวตัดหลักออกมา J K 12 3เก็ตไหมเก็ตไหมงงไหมครับงงตรงไหนโอเคใช่ต้องเอาตัวนี้มาคูณด้วยก็คือทุกพจน์เนี่ยเราจะคูณ-1เสมอเห็นไหม-1กำลังตำแหน่ง2 ตัวบวกกันอันเนี้ยมันตำแหน่งที่2 1ถูกไหมเราก็เอา2 บวก 1ได้เป็น3มันคือ-1กำลัง3ตัวนี้ที่เราทำปกติมันก็คูณอยู่นะที่ว่าเราตัดที่ไออ่ะแต่มันเป็นบวกถูกไหมเพราะมันคือตำแหน่งที่1 1มันเลยเป็น-1กำลัง1 บวก 1อันนั้นเดี๋ยวแต่ลองทำตำแหน่งปกติให้ดูก็ได้ตรงไหนคูตรงไหนครับโอเคตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจถามได้เลย
ถามเลยครับถามเลย ตรงไหนครับ โอเค เอาใหม่นะงั้นเดี๋ยวทำแบบที่ทำในห้องให้ดูก่อน แล้วจะมาเปรียบเทียบกันว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆเลยโอเคนะ เมื่อกี้ที่ทำในห้องเพื่อนนิวของเราบอกว่าอะไรนะ ตัดที่ i หา i ใช่ไหมเรามาดูกันว่ามันเหมือนกันไหม ตัดที่ i ตัดที่ i นะ จะเป็นอะไร เหลือ0 -15 12 3 i ถูกไหม ต่อไปต้องเป็นลบหรือเป็นบวก ลบหรือบวกจำได้ไหมเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนถูกไหมบวกหรือลบบวกบวกหรือลบบวกหรือลบบวกหรือลบอันนี้บวกละลบเอาแล้วมันจะสับกันถูกไหมบวกลบบวกโอเคตัดต่อไปตัด j เนาะถูกไหมตัดที่ j เหลืออะไร10 -15 -6 3 j ถูกไหมเจ็ดตัวใหญ่กระดานใกล้เต็มแล้วไม่เป็นไรเราเพิ่มหน้าได้บวกหรือลบตัวต่อไปบวกตัดที่ j เนาะตัดที่ k ก็จะเป็น10 -6 12 k อันนี้คือวิธีที่ใช้ในห้องถูกไหมคำถามคือ เราตัดที่ k ถูกไหมพวกสุดท้าย อันนี้คูณ k อยู่ แต่ถ้าตัดที่ i ก็มี i คูณอยู่ถูกไหมตัดที่ j ก็มี j คูณอยู่คำถามคือทำไมตรงนี้ถึงเป็นลบมันคือการตัดตำแหน่งที่ไหน j ถูกปะคำถามคือที่ j มันคืออะไรตำแหน่งอะไร1 2ปะถ้าเราบอกว่าลบ 1ตัวเนี้ยมันคือลบ 1คูณกับกำลัง1บวก2อะลบ 1กำลัง3ก็คือลบ 1ถูกปะตัวจริงๆของมันถามว่าทำไมตรงนี้ถึงเป็นบวกตรงนี้ถึงเป็นบวกมันคือลบ 1คูณกัน1บวก 1อันเนี้ยคือลบ 1กำลัง1บวก3เดี๋ยวทวนเมเตอร์ให้ดูนะดูตรงนี้ดีๆนะถ้าตรงนี้มันจะไม่เห็นภาพเพราะว่ายังไม่ได้เขียนออกมาให้เห็นชัดๆถ้าเรามีเมทริก A ตัวนี้ก็จะเป็น A 11 A 12 A 13อันนี้ก็เป็น A 21 A 22 A 23ถูกไหม A 31 A 32แล้วก็ A 33ถูกไหมอย่างนี้นะทันไหมตรงนี้ทันนะใช่อันเนี้ยเอาไว้บอกตำแหน่งถ้าเราอยากหาเราเลือกมาแถวหนึ่งที่เราทำเมื่อกี้คือเราเลือกแถวบนสุดถูกปะถูกไหมเราเลือกแถวบนสุดออกมาตัดจากแถวบนสุดเนาะก็หยิบมันออกมาเลยก็จะเป็นอะไรลบ 1กำลังแม้ว่าเป็น A 11ถูกไหม1บวก1คูณกับ A 11แล้วก็เลสตัวที่เหลือนี่คือตัวแรกมันจะได้เหมือนกันเลย A 11ของเราเปรียบเสมือน I ถูกไหมถ้าเทียบตามมิติของเรา มันคือ I เนาะ A 22 A 23 A 32 A 33มันก็คือไอ4ตัวที่เราหามาได้ในพจน์แรกก็คือก้อนนี้ถูกไหมลบ 1กำลัง2ก็ได้เป็นบวก 1ถูกปะมันก็คือบวกตัวนี้ เห็นไหมว่ามันจะเหมือนกันทำแบบนี้จะครบ3ตัวเนี่ยคำตอบต้องได้เหมือนกันไม่ว่าเราเลือกแถวไหนนะคำตอบต้องเหมือนกัน
ทันไหมตรงนี้ทำหนึ่งแถว เพราะในแถวหนึ่งมันมี3ตัวโอเคไหมมันจะได้ออกมาเป็น3พจน์คำถามคือทำไมเมื่อกี้ตอนแรกถึงแนะนำให้ใช้แถวที่มีศูนย์เยอะที่สุด เพราะว่าทุกตัวมันจะคูณตัวมันเองด้วย ถ้ามันคูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์ไงเก็ตไหมเราเลยไม่ต้องคิดมันก็ได้ เป็นสิ่งหาที่มีเอกลักษณ์มาก ตอนนี้ขอเขียนต่อให้จบก่อน บวกลบ1กำลัง1บวก2คูณกับ a 1 2 1 a 2 3 a 3 1 a 3 3บวกกับลบ1กำลัง1บวก3 a 1 3 a 2 1 a 2 2 a 3 1 a 3 2เข้าไปอ่านจะได้ไม่งงกัน ทันไหมตรงนี้ ทันนะ มันเป็นสูตรฉะนั้นเราควรเป็นสีดำมืดขึ้นมาทันทีเลยสีสันหายไปเลยทำไมสีดำแล้วทำไม สีดำน่ากลัวตรงไหน โอ้พศวีครับไม่ได้นะเห็นสีดำแล้วกลัวเนี่ย โอเคจากตรงนี้เรามาคำนวณค่ากันดีกว่า เซตของ0ลบ15 12 3คูณลงลบด้วยคูณขึ้น เมื่อกี้อะไรนะ0เราต้องทำเรามีเทคโนโลยีให้เราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ โอเคมาได้ละคูณลงลบคูณขึ้นเนาะคูณลงตรงนี้ได้0ตรงนี้ได้เป็น15คูณลบ15คูณ12ได้เป็นลบ300ลบ15คูณ12ได้เท่าไหร่ครับให้ตอบก่อนให้ตอบก่อนลบ300ตรงนี้ก็เป็น3คูณ10เป็น30ลบ6คูณลบ15เป็น90 10คูณ12เป็น120ลบ6คูณ0เป็น0มันเป็น300 15 12คูณกันนะครับ5คูณ2เป็น10 2คูณ1ได้2ทด1เมื่อกี้ทด1ถูกปะก็เป็น3ทำไมเป็น300วะมันต้องไม่ได้300ถูกเลยคิดเลขผิดไม่ใช่แล้วไม่ใช่300แล้ว180180นวัดสุดยอดไปเลยนวัดโอเคคูณลงลบคูณขึ้นถูกไหมคูณลงอะไรได้0ลบกับลบ180ไอลบกับ30ลบ90 j บวกกับ120ลบ0 k คิดได้ขนาดได้เท่าไหร่180 i บวก60 k j พศวีทำผิดตามเลยบวก120 k โอเคมีใครไม่ทันไหมตรงนี้ ไม่ต้องดึงตัวร่วมนะ
มันตัดกันไม่ได้นะต้องจบตรงนี้นะ มันจะดูแบบน่าดึงตัวร่วมหน้าตัดเลขศูนย์ออกไปเป็นพิเศษห้ามทำนะครับ มันทำไม่ได้นะ มันไม่มีอะไรให้มันตัดแล้วนะเห็นเนาะถัดไหมข้อนี้ ไปข้อต่อไปนะ เมื่อกี้โค้ดเนาะข้อนี้ดอททำยังไง อ่ะ เรามาหาก่อนเขาหา 2u v ถูกปะ 2u ของเราคืออะไร เอาเป็นสีส้ม 2u 2u เท่ากับเท่าไหร่ ก็คูณ2ทุกตัวถูกไหม ก็จะเป็นอะไร ลบ 4i บวก 8j บวก 2k ตัวนี้มีใครงงไหม2คูณ2เป็น เออ v v ต้องมีอะไรคูณไหม ต้องหา v ได้ไหมเพราะเขาให้มาแล้วนะ v เฉยๆนะ ฮะ ใช่เพราะเขามี v เฉยๆเขาไม่ได้มีอะไรคูณหน้า v ก็ใช้ v ตัวนี้ได้เลย โอเคนะ การดอทคือยังไง ถ้ามีกล้องนี้จะเปิดให้ทุกคนเห็นในคลิปไปละผู้ชมทางบ้านจะได้เห็นเลยว่าพศวีกำลังทำท่าที่อลังการมาก เรามาดูอย่างนี้ก่อน ถ้าเรามีอะไรเวกเตอร์2 ตัวดอทกัน ถ้าให้เป็นเวกเตอร์ a ดอทกับเวกเตอร์ b สีดำสีดำมีเตือนซะด้วย a ดอท b เท่ากับ มันจะเป็น a1 b1 เดี๋ยวอ่ะ a เท่ากับ a1i บวกกับ a2 j บวกกับ a3 k b ก็จะเป็น b1i บวก b2k j บวก b3k สีดำแล้วมันก็ดูน่ากลัวอยู่เนาะ ก็ใช้สีนี้ต่อไปแหละ โอเค a กับ b เราจะเอาด้านหน้ามาคูณกัน ต้องไฮไลท์สีดำด้วยไหมไม่ต้องหรอกเนาะด้านหน้าคูณนะ a2 b2 บวก a3 b3 กับไม่ต้องเอา ijk มา เราต้องได้เป็นค่าของที่เป็นแค่ตัวเลขเฉยๆถ้าดอทแล้วติด ijk แน่นอนโอเคนะ การดอทจะไม่ติด ijk แต่การ cross จะติด ijk เสมอ โอเคไหมทันนะตรงนี้ทันนะ เดี๋ยวอันนี้ไปไว้ใกล้ๆ v หน่อยเราทำจะได้เห็นชัดๆ ก็เดี๋ยวย้ายนี้ไปข้างหน้าง่ายกว่าโอเคเนาะสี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 ชมพูแปลว่าอะไร 2u v มันไม่ได้จากไมค์เสียงไมค์มันดังได้ 2u v ก็จะเป็นอะไร -4 คูณกับ เอ้า Wi-Fi หลุดเฉยเลย
อ้าว Wi-Fi หลุดเฉย Wi-Fi มอซะด้วยหลุดอ่ะ อะไรนะ ยังบันทึกอยู่ไหมนะ โอเค ยังบันทึกอยู่ โอเค เมื่อกี้เกิดเหตุ Wi-Fi หลุดเล็กน้อยครับอาจารย์ ตอนนี้เหมือนจะกลับมาเป็นปกติแล้วก็ยังดูได้ พศวีพศวี โอเคเดี๋ยว โอเค กลับมาเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตหยิบ power bank ชาร์จแบตสักครู่เท่าไหร่เรามี power bank ที่แบตเต็มแล้ว เราอยู่ด้วยกันยาวยันทุ่มหนึ่งแน่นอน โอเค เดี๋ยว สักครู่ ลองคิดไปพังๆก่อน มีคนคิดเสร็จแล้วเหรอ ได้เท่าไหร่ครับ32จริงไหมเรามาลองคิดดูกันอ่ะคิดยังไงต่อ เดี๋ยวทำไมจอหาย โอเคขึ้นแล้วโอเค-4ต่อนะ เมื่อกี้2u ได้-4-4คูณกับ-2ทีวีเนาะบวกกับ8คูณกับ3บวกกับทีวีมันเป็น k มันเป็นอะไร0ก็เป็น อันนี้ก็เป็น2คูณกับ0ถูกไหม-4คูณ2ได้8 3ได้24บวก0ก็จะเป็น32ตรงนี้มีใครงงไหมทันนะตรงนี้ ไม่มีงงเนาะสงสัยมันจะง่ายไป โอเค งั้นไปข้อต่อไปเลยเนาะ โอเค ตรงนี้วงเล็บมันจะหายไปนิดนึงเติมวงเล็บให้หน่อยครับ นั่นสิจะมันก็ไม่นะ เป็นที่จอแล้วอันนี้ไม่ได้เป็นที่ iPad นี้ละ ไม่เกี่ยวจอมันเชื่อมสายอยู่ หน้าจอ แต่ ไลฟ์มันถ่าย ใน ขึ้น iPad ชัดเจนมากเลยนะทำไมบนนี้มันไม่ชัดอะโอเค ตอนนี้ชัดเนาะโปรเจคเตอร์ไม่ชัด โอเค โปรเจคเตอร์มันไม่ชัดอะไม่เป็นไรหรอก แต่อ่านรู้เรื่องเนาะ ดูโจทย์ใน iPad เอา โอเค เขาให้หา w คูณกับ u cos v มันไม่มีเครื่องหมายเนาะ มันแปลว่าอะไร แป๊บหนึ่งครับ หน้า ครับ จอ ผม Microsoft Teams อาจารย์ไม่เห็นเลยครับ เอ๊ะ มันหายมาสักพักแล้วครับ มันตัดแล้วครับ ไม่เห็นแต่ได้ยินแต่เสียงเธออย่างเดียวจ้าหมายความว่า Microsoft Teams มันหายไปเลยจ้า เอ๊ะ ลองให้เพื่อนดูก็ได้ว่ามันขึ้นไหมเพราะอาจารย์ไม่ขึ้นค่ะ ทางบ้านตรงนี้ไม่ขึ้นจริง หน้าจอแชร์ไม่ขึ้นเหรอครับ ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้น Microsoft Teams เลยอ่ะ กูจะออกใหม่แล้วเข้าใหม่แล้ว งั้น ลองให้ ดี๋ยว เพื่อนลองเข้าดูก็ได้อีกคนนึง งั้นเนี่ยผมหยุดการบันทึกก่อนตัดคลิป หยุดบันทึกก่อน แล้วค่อยมาต่ออีกทีหนึ่งเพราะว่ามันไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆขึ้นไหมเอ่ย